ต่อมาครับเราก็มาศึกษาหลักการทำงานของบอร์ดกันบ้างนะครับตอนนี้จะมีอะไรบ้างก็จะมีตัวเมนบอร์ดนะครับด้านนี้ก็จะเป็นเซ็นเซอร์นะครับเซ็นเซอร์ที่ใช้สำหรับการเปิดประตูปิดประตูนะครับจนสุดนะครับก็จะมีแม่เหล็กนะแม่เหล็กที่เราไปล็อกติดกับไอ้เจ้าตัวประตูนะครับเวลาที่ประตูเลื่อนนะครับประตูเลื่อนมาแม่เหล็กก็จะเลื่อนลักษณะอย่างนี้นะครับเลื่อนมาอย่างนี้นะเขาจะมีล่างแล้วก็บนนะครับ2ลักษณะอย่างนี้นะบนล่างนะครับแล้วก็เมื่อแม่เหล็กเลื่อนมาถึงตำแหน่งนี้นะครับตำแหน่งนี้หรืออาจจะตำแหน่งนี้นะก็จะบอกให้บอร์ดตัวนี้รับรู้ว่าโอเคจุดลิมิตหรือว่าสต็อปเนี่ยน่าจะจุดแล้วนะครับต้องจุดตรงนี้นะครับประมาณนี้นะแล้วก็มีอะไรบ้างต่อมานะครับตรงนี้ก็จะเป็นเซนเซอร์นะครับเซนเซอร์ที่เราใช้ในการเปิดปิดนะครับถ้ากด1ครั้งก็จะเปิดกด1ครั้งก็จะหยุดกด1ครั้งก็จะปิดนะครับก็จะวนกันไปอย่างนี้นะครับเราก็จะใช้เซนเซอร์ลักษณะนี้นะอันนี้คือเซนเซอร์ที่ใช้สำหรับ EV-Link นะครับซอฟต์แวร์สำหรับ EV-Link นะซึ่งในตอนที่เราจะซื้อเนี่ยเราจะต้องศึกษาว่าเซนเซอร์แต่ละตัวเนี่ยใช้กับโปรแกรมอะไรโปรแกรมที่เราใช้หลักๆก็คือจะมี Smart Light นะครับแล้วก็เจ้าตัว EV-Link เราก็เลือกใช้นะครับเราก็เลือกใช้นะก็ล่าสุดเนี่ยผมก็สั่งเซ็นเซอร์ตัวนี้มาตัวนี้ก็เป็นเซ็นเซอร์ในการเปิดนะครับสั่งเปิดสั่งปิดประตูประมาณนี้นะครับแล้วเขาก็จะมีเซ็นเซอร์ในส่วนของแม่เหล็กนะครับบอกสถานะว่าตอนนี้ประตูปิดหรือประตูเปิดนะครับประมาณนี้นะอย่างเช่นตรงนี้นะเนี่ยเขาจะมี alert เตือนมาแล้วนะครับตอนนี้ประตูปิดหรือประตูเปิดประตูเขาเปิดอยู่เนี่ยประตูเขาเปิดอยู่นะผมก็เอาแม่เหล็กมาแปะกันนะครับพอแม่เหล็กแปะกันเขาจะบอกว่าประตูปิดแล้วตอนนี้ประตูปิดแล้วนะอันนี้ก็คือเป็นในส่วนของแมสเสจที่เขาส่งมานะครับในส่วนของบอร์ดก่อนนะครับในส่วนบอร์ดก็จะมีชุดไฟเข้าอันนี้ไฟ220โวลต์เข้าตรงนี้นะครับสวิตช์เปิดปิดแล้วตรงนี้ก็จะต่อไปที่มอเตอร์นะครับมอเตอร์ที่ใช้ในการเปิดปิดประตูนั่นเองนะครับก็จะมีอยู่2ขดนะครับก็คือไปซ้ายกับไปขวาเปิดหรือปิดเท่านั้นเองประมาณนี้นะครับตัวนี้ถ้าเกิดเรากดปิดแต่ดันเปิดกดเปิดแต่ดันปิดนะครับจะเลื่อนทางใดทางหนึ่งอย่างนี้นะครับเราก็สลับสายมอเตอร์เอานะครับสลับสายนะสลับขั้วสายมอเตอร์ให้เปิดหรือปิดเท่านั้นเองบางทีเปิดนี่คือเหมือนมือผมเลยนะเปิดก็คือวิ่งจากด้านนี้มานะครับจากขวามาซ้ายแต่เบอร์ว่าประตูเรามันต้องวิ่งจากซ้ายไปขวาอย่างนี้ครับแล้วก็สลับข้างมอเตอร์ได้จะวิ่งจากซ้ายหรือขวาจะอยู่ที่1ประตูนะครับประตูเปิดจากซ้ายหรือขวานะครับแล้วก็ตัวมอเตอร์สุดท้ายจะต้องไปวางตามตำแหน่งนั้นๆไปนะครับเราก็จะต่อนะครับมาตอนที่ผมทดสอบให้ทุกคนได้ชมไปในเบื้องต้นเนี่ยก็คือผมใช้บอร์ดตัวนี้นะครับใช้บอร์ดตัวนี้นะผมสั่งมา2บอร์ดนะครับจากนั้นเนี่ยเราก็จะใช้ไฟ24โวลต์หรือว่าไฟกระแสตรงก็ได้อันนี้ได้ทั้งกระแสตรงกระแสสลับเพราะว่ามีไดโอดบล็อกเอาไว้อยู่นะครับไดโอดบิดตรงนี้นะจะต่อสลับขั้วยังไงหรือเป็นกระแสสลับนะครับก็จะเข้าไปในวงจรก็จะกลายเป็นกระแสตรงอยู่ดีนะครับก็จะมีไฟด้านนี้นะครับมีไฟ12โวลต์ไฟ24โวลต์ตรงนี้นะครับชุดนี้เป็น24แล้วก็24มาใส่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเปิดก่อนนะครับพอดีปิดไปนะแล้วก็จะมีรีเลย์คอนโทรลนะครับคอนโทรลมอเตอร์ซ้ายขวานะครับบอร์ดตัวนี้เบื้องต้นเนี่ยผมดูแล้วเนี่ยจะเสียในส่วนของชุดไฟออกที่ออกไปที่มอเตอร์นะครับแต่รีเลย์สั่งงานอะไรสั่งงานอยู่นะครับแต่ว่าไม่มีแรงดันไฟไปที่มอเตอร์ไล่ดูเบื้องต้นเนี่ยตัวนี้มันเป็น SCR เป็นไตแอกนะอาจจะมีการเร่งลดเพิ่มแรงดันไฟนะครับเป็นเหมือนวงจรหลีไฟนะให้มอเตอร์นี่สามารถหมุนเร็วรอบหรือช้าลงได้นะครับเป็นลักษณะเป็นซอฟต์สตาร์ทอะไรประมาณนี้นะครับก็น่าจะเสียในส่วนนี้ส่วนที่ส่งแรงดันไฟมานะครับแต่รีเลย์น่าจะทำงานได้นะครับเดี๋ยวเราจะทดสอบกันดูนะครับแล้วก็มีเซ็นเซอร์เปิดปิดประตูตรงนี้นะเป็นลิมิตนะครับลิมิตแล้วก็จะบีมตรงนี้เขาเรียกว่าบีมนะครับไอ้ตัวนี้ก็คือกันหนีบหรือว่าตาแมวนะครับถ้าปกติไม่ใส่เราไม่มีตัวกันหนีบนะเขาก็จะช็อตแบบนี้มาให้ทุกบอร์ดนะครับประมาณนี้นะเครื่องที่ผมติดตั้งที่ใช้ส่วนตัวเนี่ยก็จะลักษณะประมาณนี้อันนี้หลักการคล้ายกับบอร์ดนั้นเลยนะครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นชุดวอลลุ่มนะครับวอลลุ่มปรับความแรงความเบาของประตูอะไรต่างๆนะครับเท่าที่ศึกษาในเบื้องต้นนะส่วนนี้ผมยิ่งทำไม่เป็นเลยนะครับจะมีการจูนรีโมทการติดตั้งลูกเล่นอะไรต่างๆนะครับก็ซื้อมาปั๊บก็ใช้ได้เลยอะไรประมาณนี้นะคราวนี้เรามาทดสอบดูครับเรามาทดสอบดูนะเราทดสอบเจ้าเซ็นเซอร์ตัวนี้ก่อนนะครับก็ผมไม่ได้ผ่าติดตั้งนะว่าจะเป็นยังไงก็ตัวนี้ผมใช้ยี่ห้อนี่แหละนะครับเดี๋ยวผมขึ้นใต้ลิงก์ให้นะครับตัวนี้เหมือนกันครับตัวนี้เหมือนกันตัวนี้ก็หลักการเดียวกันสองตัวนี้เป็น Wi-Fi นะครับแล้วก็เปิดปิดประตูดิจิตอลล็อกอะไรประมาณนี้เองสั่งเปิดกับสั่งปิดเท่านั้นเองครับประมาณนี้นะก็ใช้ตัวนี้ไปก่อนคราวนี้เราก็มาที่ตัวสมาร์ทไลท์ครับสมาร์ทไลท์แล้วก็อาจจะเห็นว่าผมทดลองไป2ตัวตรงนี้นะตรงนี้คือ2ตัวตัวนี้คือตัวนี้ครับตัวนี้ก็คือตัวนี้ออฟไลน์อยู่ไม่ได้เสียบไฟก็บอกว่าสถานะออฟไลน์ส่วนตัวนี้ก็ใช้งานแล้วนะครับลองดูนะเรากดเข้าไปที่โปรแกรมเขาเนี่ยลักษณะก็คือเป็นรูปบ้านนะแล้วก็มีประตูตรงนี้ประตูม่านเหล็กตรงนี้นะครับอันนี้เขาเปิดอยู่นะครับอันนี้เขาเปิดอยู่นะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเอาตรงเนี้ยนะครับเนี่ยเซนเซอร์นี่นะเจ้าสวิตช์แม่เหล็กเนี่ยสังเกตดูที่รูปนะครับปิดปั๊บเข้าไปเนี่ยครับเปิดละปิดละเนี่ยรูปกราฟิกเขาก็จะโชว์ผมเปิดนะ3 2 1เปิดออกจากกันเนี่ยปิดนะครับเปิดปิดเปิดประมาณนี้ครับตรงนี้เราจะไปติดที่ประตูสองข้างนะครับให้เขาเลื่อนมาพอเขาเลื่อนใกล้ๆกันแล้วเนี่ยแม่เหล็กก็จะทำงานประมาณนี้ครับพอเราสั่งเปิดธรรมชาติมันก็ต้องขยับออกจากกันนะครับขยับตัวหนึ่งขยับออกไปเราก็จะดูสถานะตรงนี้นะครับลองดูคราวนี้ผมจะสั่งให้ทำงานครับตอนนี้เขาปิดอยู่นะผมจะสั่งให้เขาเปิดครับคราวนี้กดตรงนี้นะกดตรงนี้ปื๊ดกดไปปื๊ดเนี่ยประตูเขาก็จะบอกว่าเปิดแล้วกำลังเปิดนะครับแต่เซ็นเซอร์เราไม่ได้เอาออกนะเพราะถ้าเราก็ตามธรรมชาติปกติเซ็นเซอร์ก็ต้องเลื่อนออกไปด้วยเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ครับพอเราสั่งปิดครับคราวนี้สั่งปิดเซ็นเซอร์ก็จะวิ่งเข้ามามาถึงกันตรงนี้เรียบร้อยอยู่แล้วปิดแล้วนะครับแต่กราฟิกเขายังไม่ได้ปิดนะรออีกสักพักหนึ่งเขาก็จะปิดเนี่ยปิดเรียบร้อยครับประมาณนี้นะแล้วก็เวลาเราสั่งเปิดสั่งปิดจะมีไฟสถานะขึ้นตรงนี้นะผมลองสั่งนะเปิดนะครับเปิดหรือปิดละเอาตามนี่แหละเขาก็จะมีไฟขึ้นปึ๊กแล้วก็ดับประมาณนี้ปึ๊กแล้วก็ดับนะครับคราวนี้เซ็นเซอร์เราเรียบร้อยแล้วใช้งานได้นะครับก็ส่วนการติดตั้งการแอร์เนี่ยก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับผมก็จะสั่งให้บอร์ดตัวนี้ทำงานครับเปิดบอร์ดขึ้นมาเลยนะจ่ายไฟเข้าไปในบอร์ดนะครับจ่ายแล้วนะจ่ายเข้าไปเรียบร้อยนะครับก็จะมีไฟสถานะบีมติดอยู่นะครับคราวนี้เราต้องเข้าใจหลักการทำงานของเจ้าตัวบอร์ดนี้ด้วยลองดูนะเปิดตรงนี้นะครับตอนนี้สมมุติว่าไม่ใช่สมมุตินะสถานะเขาปิดอยู่นะครับสถานะเขาปิดกันอยู่อย่างนี้นะปิดกันอยู่นะครับปิดแล้วนะเนี่ยสถานะปิดแล้วเราสั่งเปิดครับเนี่ยเราสั่งเปิดนะสั่งกดตรงนี้ก็จะวิ่งขึ้นไปแล้วมอเตอร์ตรงนี้ก็จะบอร์ดตรงนี้ก็จะถูกรับคำสั่งด้วยตามสายนี้ครับอันนี้คือสายคอนแทคนะเปิดสั่งเปิดก็ปิดอย่างนี้นะครับสั่งเปิดก็คือการสั่งเปิดนะครับสั่งเปิดก็คือปิดโคลสวงจรสั่งปิดก็คือโอเพนวงจรนะครับอันนี้ตามภาษาศัพท์ทางช่างนะถ้าเปิดไฟสั่งเปิดไฟนี่วงจรเนี่ยเขาจะแตกกันอย่างนี้โคลสนะครับโคลสเซอร์กิตนะถ้าปิดไฟก็คือเซอร์กิตโอเพนโอเพนเซอร์กิตอย่างนี้นะครับประมาณนี้นะเอาตามนี้แหละผมสั่งเปิดนะครับสั่งเปิดนะกดเปิดปื๊ดเข้าไปเปิดแล้วนะครับเนี่ยตรงนี้ก็จะรายงานว่าสั่งแล้วนะไอไฟเขียวขึ้นแล้วอันนี้ก็จะเปิดนะครับอันนี้ก็จะเปิดตามธรรมชาติคือเราก็ต้องเปิดออกไปด้วยอันนี้เปิดออกไปแล้วนะครับเราจะสังเกตว่าไฟสีเขียวจะไม่ดับครับไฟสีเขียวจะไม่ดับเพราะอะไรเพราะว่าเซ็นเซอร์ในธรรมชาติจริงเนี่ยเมื่อประตูเลื่อนไปเนี่ยแม่เหล็กตรงนี้ก็จะเลื่อนด้วยก็จะเลื่อนไปอย่างนี้ด้วยนะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าบนหรือล่างนะบนหรือล่างเราลองดูครับถ้าข้างบนไม่ใช่เซ็นเซอร์ของเขาเพราะว่าไฟเขียวไม่หายต้องเป็นด้านล่างครับคราวนี้ใช่ไหมลองดูก่อนนะปิดอีกรอบนึงนะสั่งแล้วนะครับอันนี้สั่งปิดนะพอเลื่อนมาถึงเซ็นเซอร์ด้านบนนะครับใช่ไหมไม่ใช่นะครับเป็น
เป็นเซ็นเซอร์ด้านล่างครับคราวนี้เนี่ยดับไปแล้วหายแล้วนะครับเซ็นเซอร์ด้านล่างนะเนี่ยประมาณนี้ลิมิตนะครับตรงนี้ไฟสีแดงตรงนี้ก็จะบอกสถานะว่าอันนี้คือเซ็นเซอร์ของโค้ดนะครับเปิดกับโอเพนเนี่ยไม่ต้องไปซีเรียสนะครับเพราะว่าในการทำงานจริงเนี่ยถ้าเราสลับสายมอเตอร์ตรงนี้เนี่ยสั่งเปิดอาจจะปิดสั่งปิดอาจจะเปิดประมาณนี้นะครับข้างล่างนี้คือโค้ดนะครับโค้ดนะแปลว่าปิดลิมิตของโค้ดนะครับข้างบนนะครับเลื่อนขึ้นมาข้างบนตรงนี้ก็ตรงไหนล่ะสีเขียวนี่ครับเป็นโอเพนนะครับอันนี้เปิดอันนี้ปิดอันนี้ปิดนะปิดเปิดผมจะสั่งคราวนี้ผมจะสั่งไม่รู้สั่งเปิดสั่งปิดแหละลองดูนะมันก็จะหลายๆแบบนะครับตอนนี้สมมุติสถานะอยู่อย่างนี้สถานะปิดอยู่สถานะประตูตัวนี้ลำบากจังเดี๋ยวแป๊บนึงสั่งปิดอยู่สถานะปิดนะแม่เหล็กปิดนะครับกด Open ตรงนี้ปั๊บนะครับตรงนี้ทำงานแล้วสีเขียวนะครับแต่ยังไม่ดับนะยังไม่ดับตรงนี้ก็ต้องเลื่อนออกสมมุติตรงนี้เลื่อนออกไปด้วยตอนนี้ในรูปนี้ Open แล้วนะครับOpen แล้วนะประตูก็จะเลื่อนออกไปนะครับแม่เหล็กนี้ก็เลื่อนออกไปตรงนี้เวลาเลื่อนไปตรงนี้ก็จะเลื่อนตามด้วยเลื่อนตามด้วยอยู่ตรงไหนคราวนี้เขาก็เลื่อนมาปั๊บเลื่อนมาที่ตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้ครับเลื่อนมาข้างบนนะตัวนี้เปิดแล้วนะครับเปิดแล้วนะเปิดแล้วนะตอนนี้เปิดสุดแล้วนะครับเปิดสุดแล้วนะอันนี้ก็ล็อกหน้าจอไปซะงั้นแป๊บหนึ่งนะครับโอเคอันนี้เปิดแล้วครับสั่งเปิดแล้วนะสถานะก็เปิดตรงนี้ก็เวลาหยุดก็จะหยุดอยู่เท่านี้นะครับคราวนี้สั่งปิดครับสั่งปิดนะสั่งปิดก็กดตรงนี้เลยปึ๊กเข้าไปอันนี้ก็เลื่อนลงมาครับอันนี้ก็เลื่อนลงมาตัวโค้ดนี้ก็สั่งปิดแล้วนะครับอันนี้ก็เอาออกนะเอาออกพอออกเสร็จอันนี้ก็เลื่อนมาเรื่อยๆครับมาถึงจังหวะสุดท้ายแล้วอันนี้ก็ปิดอันนี้ก็ปิดแล้วอันนี้ก็ต้องกลับมาถึงตรงนี้ด้วยอันนี้คือปิดโดยสมบูรณ์ครับสั่งปิดละลิมิตโค้ดเขาบอกว่าลิมิตตรงโค้ดปิดแล้วเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็ปิดสถานะเรียบร้อยแล้วครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ไม่ปิดคราวนี้ไม่ปิดสมมุติไม่ปิดนะตัวนี้ไม่เลื่อนมาปิดอันนี้ก็ไม่เลื่อนมานะครับอันนี้ก็ไม่เลื่อนมาลักษณะอยู่นี้ก่อนสั่งปิดอยู่นะสั่งปิดนะคราวนี้ผมสั่งเปิดครับสั่งเปิดก่อนสั่งเปิดนะสั่งเปิดปั๊บระบบสั่งมาแล้วนะครับอันนี้ก็เปิดออกนะครับเปิดขึ้นนะลิมิตก็ต้องแยกออกจากกันตัวนี้ก็ต้องขยับหนีออกนะครับจะขยับไปด้านไหนก็แล้วแต่นะอาจจะเปิดด้านนี้เปิดด้านนี้ขยับเรียบร้อยนะครับสถานะบอกว่าเปิดแล้วตรงนี้ก็เคลียร์สถานะไปพร้อมรับคำสั่งนะครับพอสั่งเปิดเสร็จมันจะต้องมาอยู่ตรงนี้นะเพราะว่ามันจะต้องวิ่งไปวิ่งมาด้านนี้นะครับมี2ข้างเท่านั้นเองนะครับผมสั่งปิดปิดแล้วสั่งปิดนะครับสั่งปิดนะตัวนี้เลื่อนมาครับสมมุติว่าสั่งปิดแล้วไม่ปิดคราวนี้ไม่ปิดนะมอเตอร์ไม่หมุนมอเตอร์ไม่หมุนครับไม่มีอะไรหมุนสถานะตรงนี้ก็จะบอกว่าเปิดอยู่เสมอตรงนี้ก็ไม่ได้สั่งงานอะไรก็ยังเปิดอยู่ยังไม่ได้ปิดยังไม่อะไรนะครับอาจจะออกมาอย่างนี้ก็ได้ออกมาเสร็จสถานะตัวนี้ยังไม่เคลียร์ครับเป็นลักษณะนี้นะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ประตูปิดจริงๆก็คือปิดวิ่งมาถึงตรงนี้ปิดแล้วในระบบปิดแล้วตรงนี้เมื่อกี้อยู่ด้านบนพอเลื่อนไปก็ต้องอยู่ด้านล่างลักษณะนี้ครับอันนี้ก็จะเคลียร์ไปแล้วก็จะหยุดตรงนี้ประมาณนี้ครับประมาณนี้นะผมจะสั่งตอนนี้สถานะปิดนะผมสั่งเปิดนะเปิดนะครับเปิดแล้วอันนี้ประตูเปิดนะครับประตูเลื่อนออกแล้วอันนี้ก็เลื่อนออกนะครับเลื่อนออกนะเลื่อนออกเลื่อนออกครับเลื่อนไปจนสุดครับเลื่อนไปจนสุดเซ็นเซอร์ตัวนี้ก็ต้องมาอยู่ข้างบนแทนก็เคลียร์ไปเปิดแล้วครับเอาสั่งปิดครับคราวนี้ปิดนะครับปิดอันนี้ปิดลงมาแล้วปิดลงมาแล้ววิ่งมาวิ่งอันนี้วิ่งมานะครับอันนี้วิ่งเข้าอันนี้วิ่งออกอันนี้เซ็นเซอร์ปิดนะครับแล้วตัวนี้ก็วกกลับมาด้านนี้นะครับมาเจอตรงนี้เซ็นเซอร์ตัวนี้เรียบร้อยอันนี้คือหลักการทำงานของเขานะครับหลักการทำงานของเขาเราก็จะสั่งงานคราวนี้
ตอนนี้เราเรียบร้อยเราสั่งงานผ่านมือถือได้แล้วนะครับ ต่อไปเราก็สั่งงานด้วยเสียงเท่านั้นเองนะครับ